ข้อ3นะครับกล้องมันหมุนรอบตัวได้360องศานะครับก็คือหมุนรอบตัวไปมาได้แล้วก็มันยังหมุนขึ้นหมุนลงได้90องศาด้วยนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาสรุปกล้องตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงนะครับผมพอสรุปมาได้12ข้อนะครับใครอาจจะมีมากกว่านี้ก็เสริมเข้ามาได้นะครับสำหรับข้อแรกนะครับก็คือวิดีโอตัวนี้มันสามารถบันทึกวิดีโอไว้ในเมมโมรีดูย้อนหลังได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของตัวเมมโมรีว่าจุได้เท่าไหร่นะครับอย่าง32จิกเนี่ยมันจะบันทึกได้ประมาณ 6-7 วันนะครับ64จิกมันจะอยู่ที่ 12-14 วันก็อยู่ที่เราตั้งค่าว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอใหญ่หรือเล็กนะครับถ้าเล็กมันก็จะบันทึกได้นานมากขึ้นถ้าใหญ่มันก็จะบันทึกได้น้อยลงนะครับข้อ2นะครับก็มีระบบบันทึกลงคลาวด์นะครับถ้าใครมีตังก็สามารถซื้อคลาวด์หรือว่าเป็นฮาร์ดดิสก์ของ FUC นะครับเราซื้อไว้แล้วก็เราก็สามารถบันทึกไว้บนคลาวด์ไม่ต้องใช้เมมโมรี่การ์ดก็ได้นะครับเดือนละ $4.9 หรือใครจะใช้เป็นรายปีปีละ$29ก็ได้นะไปดูในแอปได้นะครับข้อดีของระบบคลาวด์ก็คือเราไม่ต้องใช้เมมโมรี่การ์ดนะครับเวลาถ้าโจรจะมาขโมยอะไรในบ้านเราเนี่ยถึงแม้เขาจะทำลายกล้องวงจรปิดไปแล้วแต่ว่าข้อมูลวิดีโอที่ถ่ายเนี่ยมันก็จะอยู่บนคลาวด์นะครับเราก็สามารถเข้าไปดึงบนคลาวด์มาเป็นหลักฐานเพื่อจะมัดตัวโจรได้นะครับข้อ3นะครับกล้องมันหมุนรอบตัวได้360องศานะครับก็คือหมุนรอบตัวไปมาได้แล้วก็มันยังหมุนขึ้นหมุนลงได้90องศาด้วยนะครับข้อ4นะครับมีระบบอินฟราเรดนะครับก็คือภาพขาวดำนะครับสามารถดูในเวลากลางคืนที่มืดไม่มีแสงไฟสว่างก็ดูได้นะครับข้อ5นะครับสามารถแคปเจอร์จับภาพและวิดีโอลงมือถือได้ทันทีนะครับถ้าสมมุติว่าเราเห็นมีหมาหรือมีโจรกำลังเข้าบ้านอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถจับภาพจับวิดีโอบันทึกเก็บไว้มือถือได้เลยนะครับเอาไปแจ้งตำรวจได้เลยนะครับข้อ6ก็คือสามารถดูกล้องหลายตัวหรือว่าหลายๆจอในมือถือได้พร้อมๆกันนะครับข้อ7มีระบบติดตามการเคลื่อนไหวนะครับถ้าเรากดตั้งค่าให้มันติดตามการเคลื่อนไหวได้เนี่ยสมมติว่ามีคนเดินเข้ามากล้องมันก็จะแพนไปตามคนได้เลยนะครับพอแพนตัวนี้ไปถึงตัวโน้นปั๊บตัวโน้นจับได้ตัวโน้นก็จะแพนตามโจรได้เลยนะครับข้อ8ก็คือมีระบบแจ้งเตือนมือถือเมื่อมีวัตถุคนหรือว่าสัตว์เดินผ่านนะครับพอมีสิ่งแปลกปลอมเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหมาอะไรเงี้ยมันเดินผ่านปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาที่หน้าจอมือถือเราว่ามีสิ่งแปลกปลอมเดินผ่านนะแล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับแล้วก็เข้าไปดูว่ามีมันคือตัวอะไรอย่างนี้นะครับแจ้งเตือนได้เราจะอยู่ต่างจังหวัดเราก็สามารถดูเข้ามาดูในบ้านเราได้นะครับแต่ว่าเราต้องมี Wi-Fi ที่บ้านนะก็คือในบ้านเราเนี่ยต้องมีเน็ตแล้วก็มี Wi-Fi มันถึงจะเชื่อมโยงกันได้นะครับข้อ9นะครับเราสามารถพูดผ่านมือถือไปออกที่ลำโพงได้เลยนะครับถ้าเราเปิดเนี่ยเสียงมันก็จะมาออกมาตรงนี้ด้วยนะครับปิดเสียงปิดเสียงนะครับมันก็จะไม่ออกนะครับสมมติว่ามีคนมาส่งของที่หน้าบ้านเราเนี่ยเราก็กดที่แอปมือถือเราแล้วก็พูดกับคนส่งของได้เลยว่าเอาของวางไว้หน้าบ้านเลยหรือว่าโยนเข้าไปในกำแพงบ้านเลยก็ได้นะครับตัวนี้ข้อ10นะครับเราก็สามารถดูผ่าน Wi-Fi ได้ทั่วโลกนะครับสมมติว่าเราอยู่ต่างประเทศเราก็สามารถเข้ามาดูในกล้องตัวนี้ได้เลยนะครับข้อ11นะครับก็คือไฟล์วิดีโอเนี่ยมีขนาดเป็น HD แล้วก็เป็น Full HD นะครับข้อ12นะครับก็ติดตั้งง่ายมากๆก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับจอรูจอดสกรูแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณสมบัติกล้องตัวนี้มียังไงนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังเลือกหาซื้อกล้องวงจรปิดนะครับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปผมนะครับก็สั่งซื้อออนไลน์ใน Lazada ได้นะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ